ถ้าพี่ต้องการมิติการนั่งหรือมิติการนอนที่ต้องการเป็นแบบกึ่งเล้าหน่อยแต่ในความเป็นจริงอ่ะเฮียชอบตัวนี้นะ แล้วแต่คน ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวนู้นนะเพราะเกิดจากว่าตัวนี้มันจะได้เรื่องของความกระชับมากกว่าแล้วในกรณีกันเวลานั่งเนี่ยมันจะมีตัวเท้าแขนไอตัว V2 เนี่ยเท้าแขนมันเตี้ย ก็จะเป็นแบบแขนเตี้ยเน้นฟังก์ชันเก็บของ เพราะเขาต้องการปรับให้มันเอนนอน เพราะถ้าทำเป็นแขนสูงแล้วปรับเอนนอนสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาปรับไปปุ๊บเนี่ยมันมีปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันเกะกะสายตาตลกไม่ค่อยสวย มันจะตลกแต่ไม่สวยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยทำออกแบบมาเนี่ยเป็นแบบฟิกเลย หลังกับแขนสูงเท่ากันหลังแขนสูงเท่ากันคือผมเป็นคนชอบนั่งพิงอ่ะชอบนั่งอยู่ในลืมนั่งอยู่ในรูอ่ะไอเนี่ยผมบอกว่าจะมีความพอดีตัวที่มากกว่าตัว V2 23,900 ครับ ถอยกว้างๆหน่อยอยากให้สองตัวคู่กันตัวนี้เอาซ้ายเวลาพี่มาซื้อผมอ่ะไอตัวเนี้ยมันคือเฉดสีเดียวไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเฉด2 สีพี่สามารถเลือกได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องซีเรียส